คุณเคยคิดไหมว่าทำไมเราต้องใส่ชุดนักเรียนทำไมเราต้องแต่งกายให้ถูกระเบียบใส่เสื้อไว้ในกางเกงถุงเท้าต้องยาวตามกำหนดโบต้องสีนั้นสีนี้มันมีไว้ทำอะไรกันนั่นสิมีไว้ทำอะไรชุดนักเรียนเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับพวกเราชาวไทยมาเกือบครึ่งชีวิตตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมปลายและมหาวิทยาลัยด้วยถ้าจะนับหัวข้อนี้ไม่เคยถูกนำมาตั้งคำถามเลยจนกระทั่งวันที่ 8 มกราคม ปี 2562 วันที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนอนุญาตให้เด็กนักเรียนสามารถใส่ชุดไพรเวทมาโรงเรียนได้ยูนิฟอร์มนะครับชุดอยู่บ้านหรือใครอยากที่จะแต่งชุดอะไรที่พิเศษกว่าชุดธรรมดาก็สามารถใส่ได้วันนี้ที่นั่นกรุงเทพคริสเตียนเขามีการเปิดโอกาสให้น้องๆใช่ไหมคุณจิตดีค่ะได้ใส่ชุดไพรเวทนะคะหลังจากนั้นไม่นานข่าวก็เริ่มกระจายไปทั่วทั้งในโลกอินเทอร์เน็ตบทความวิทยุโทรทัศน์ผู้คนต่างพากันสนใจและออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นร้อนนี้ทั้งในเชิงสนับสนุนและคัดค้านบางก็ว่าแสดงถึงความมีระเบียบบางก็ว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแค่เครื่องแบบที่เราใส่กันมันมีผลถึงขนาดไหนชุดไพรเวทควรถูกได้รับอนุญาตไหมและด้วยเหตุนี้เองกลุ่มของเราจึงเริ่มที่จะทำสารคดีสั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ชุดนักเรียนไทยกับศตวรรษที่ 21เราต่างก็รู้กันดีว่าการแต่งชุดนักเรียนเป็นกฎระเบียบของทุกๆโรงเรียนซึ่งผู้ใหญ่มองว่าเป็นสิ่งที่ดูเป็นระเบียบน่ามองแสดงถึงความเป็นสถาบันแต่ในยุคศตวรรษที่ 21 นี้หลายคนเกิดความสงสัยว่าการแต่งชุดนักเรียนยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ไหมและชุดไพรเวทมันเหมาะสมพอที่นักเรียนจะใส่ไปโรงเรียนได้หรือเปล่าทางเราจึงได้ไปสัมภาษณ์นักเรียนและคุณครูจากสถาบันการศึกษาต่างๆทั้งภาคไทยและนานาชาติเกี่ยวกับเรื่องชุดไพรเวทที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นี้มันก็ดูดีนะคะที่แบบโรงเรียนแบบเป็นโรงเรียนเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอีกแบบก็คือแบบมันก็เสียเงินไปด้วยอะครับความคิดนี้ก็ไม่ได้ถูกไปทั้งหมดนะคะเพราะว่าการที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเรียนเก่งขึ้นหรือช่วยให้เราพัฒนานิสัยของตัวเองให้ดีขึ้นได้มันก็อยู่ที่แต่ละคนนะคะมันก็ไม่ได้มีผลมากมายการใส่ชุดนักเรียนเท่านั้นเนี่ยมันเป็นไอเดียที่ค่อนข้างแบบรักนิยมเนาะก็เราก็ทำกันมานานแล้วในเรื่องแบบนี้เพียงแต่ว่าผมคิดว่าถ้ามันทำมานานแล้วผมว่ามันก็ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่มันอยู่มาถึงจุดนี้ได้อะผมว่ามันก็ต้องมีประโยชน์หรือว่ามีอะไรบ้างเขาถึงยังไม่เอาออกไปส่วนตัวแล้วเห็นด้วยให้นักเรียนแต่งชุดนักเรียนค่ะเพราะว่าการที่แบบว่าแต่งชุดนักเรียนก็เหมือนเป็นการแสดงออกว่านักเรียนอยู่ศึกษาอยู่โรงเรียนนี้นะแล้วเวลาที่นักเรียนคนนั้นเขาไปข้างนอกหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาก็จะรู้ตัวอยู่ว่าตอนนี้ใส่ชุดนักเรียนควรจะกระทำยังไงแบบไหนถึงเหมาะสมแล้วก็ไม่เหมาะสมอีกอย่างก็คือทำให้ไม่เกิดการแบ่งแยกชนชั้นกันในโรงเรียนก็คือถ้าเกิดว่านักเรียนแต่งชุดไพรเวทกันทุกคนเนี่ยบางคนอาจจะแต่งตัวแพงบางคนอาจจะแต่งตัวไม่แพงมันทำให้เหมือนเป็นการแบ่งแยกชนชั้นกันในโรงเรียนแบบคนก็อาจจะเหยียดกันได้ค่ะเคยครับก็ได้ยินมาครับก็เคยค่ะผ่านทางโซเชียลก็ได้ยินมาบ้างครับก็แหล่งข่าวอินเทอร์เน็ตออนไลน์เป็นพวกได้ยินครับได้ยินจากอินเทอร์เน็ต Google ครับ Google ก็เหมาะสมนะครับก็มันก็แล้วแต่กรณีครับว่าแต่งไปทำไมเพราะว่าการแต่งชุดไพรเวทไม่มีผลต่อการเรียนใช่ไหมครับดังนั้นสมมติเราแต่งชุดไพรเวทไปเรียนมันก็ไม่มีผลต่อการเรียนเหมือนกันเอาจริงๆมันอยู่ที่ความคิดแต่ละคนนะคะชุดนักเรียนเนี่ยก็มีความเหมาะสมอยู่เพราะว่ามันเป็นยูนิฟอร์มใช่ไหมก็จะมีความเรียบร้อยก็ปฏิบัติตามกฎคิดว่าการแต่งกายมันไม่ได้แบบเอฟเฟกต์การเรียนหรือว่าการทำงานของสมองเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณแต่งตัวแต่ว่าคุณเรียนอะไรเนี้ยผมว่ามันก็โอเคแต่ว่าถ้าชุดไพรเวทมันก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่ามันอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมคิดว่าไม่มีอะไรไม่เหมาะสมนะคะคือมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรที่เสียหายรุนแรง
การอนุญาตเหมาะสมไหมอันนี้ถ้าเกิดตอบในมุมของบุคคลทั่วไปก่อนละกันนะครับส่วนตัวคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันโอเคนะมันคือความทันสมัยมันคือเรื่องของแนวคิดแบบใหม่ทัศนคติแบบใหม่ที่เราฉีกกฎแบบเดิมๆออกมารู้สึกว่ามันเป็นการทำให้เด็กๆในยุคใหม่ๆเนี่ยรู้สึกถึงรู้จักการแต่งตัวรู้จักการเข้าสังคมมากขึ้นแต่ด้วยความที่เป็นสายอาชีพเราทำงานกับนักเรียนอยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยสำหรับการแต่งนี้เรารู้สึกว่ามันก็ยังต้องมีความเหมาะสมอะไรเพิ่มขึ้นอีกหน่อยด้วยความที่มันคือสถาบันคำว่าโรงเรียนเนาะมันต้องมีชุดยูนิฟอร์มมีเครื่องแบบที่เขาใช้ปฏิบัติต่อกันมาแต่ไม่ได้บอกว่าเครื่องแบบไม่เป็นสิ่งที่โอเคหรือไม่โอเคนะเรารู้สึกว่าในโรงเรียนมันมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบอยู่ประมาณนั้นมากกว่าก็ควรมีครับก็ถ้าใส่ตัวแบบกางเกงสั้นกันไปหรือว่าโป๊กันไปก็ไม่ควรคือมันเป็นสถานที่ราชการก็ควรจะแต่งกายให้รู้จักกาลเทศะค่ะสถานที่ศึกษาก็ควรจะแต่งตัวให้ไม่โป๊จนเกินไปอะไรเงี้ยควรครับเพราะไม่งั้นมันก็จะมีแกลบที่ว่าทำให้นักเรียนหรือเด็กอาจจะแบบหาช่องว่างในการแบบแตกต่างออกมาซึ่งเดี๋ยวมันก็ทำให้ดูไม่เรียบร้อยอีกเราว่าการให้ไปเวทมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปิดพอสมควรแล้วเราควรต้องเคารพการเปิดกว้างทางความคิดตรงนี้เพิ่มขึ้นไปอยู่แล้วขอบเขตอะผมว่าการขอบเขตในการแต่งกายอะมันกำหนดกันไม่ได้คือเราบอกว่าแบบสมมติว่าโรงเรียนตั้งกฎขึ้นมาว่าอย่าโป๊มากเกินไปนะแต่ว่าคำว่าโป๊มากเกินไปของใครบางคนเนี่ยมันอาจจะแบบมันไม่เท่ากันเนี่ยเช่นแบบผู้ใหญ่จะว่าแบบโป๊คือเกินเข่าขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าใครบางคนคิดว่าโป๊คือแบบไม่ใส่เสื้อผ้าหรืออะไรแบบนี้ครับก็เลยชุดไพรเวทมีทั้งผลดีและผลเสียและจากการค้นคว้าเรื่องกฎการแต่งกายของโรงเรียนต่างๆเราได้พบว่าประเทศเกาหลีใต้เคยยกเลิกการแต่งชุดนักเรียนในปี 1983 เพราะด้วยเหตุผลทางค่านิยมของสังคม 3 ปีผ่านไปโรงเรียนต่างๆก็เริ่มกลับมาใส่ชุดนักเรียนกันอีกครั้งแล้วถ้าประเทศไทยของเรายกเลิกการใส่ชุดนักเรียนจริงๆบ้างล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นจะมีปัญหามากขึ้นไหมหรือสังคมของเราจะพัฒนายิ่งขึ้นขอบคุณค่ะ